สวัสดีครับพี่พีชแนลครับวันนี้มีเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์ดามโมชาครับแบรนด์ที่เป็นเมาส์จีนแบรนด์แรกๆเลยที่ผมรู้จักนะจุดเด่นของ M9 ครับคือเขาเป็นเมาส์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบ้านผมไม่แน่ใจว่าใหญ่ที่สุดในวงการเกมมิ่งหรือเปล่านะแต่มันใหญ่แน่นอนนะครับแล้วก็มีสมญานามว่าเวลชาร์กนะครับหรือว่าแบบฉลามวาฬนะครับคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความสามารถของ M9 ตัวนี้ครับว่าน่าสนใจแค่ไหนครับนี่คือหน้าตาของเจ้าปลาวาฬตัวนี้ครับเพื่อนลองดูเขามีอยู่2สีครับขาวกับดำนะครับไซส์ของเขาคือถ้ามองมุมเนี้ยมันก็เหมือนเมาส์ธรรมดาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันแล้วก็ตัวรับRefresh 8000ครับที่มีจอแบบนี้ครับแล้วก็ข้อมูลในจอเนี่ยบอกค่อนข้างตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปริมาณแบตก็ถือว่าบอกตรงครับตัวนี้เขาให้ฟีดสำรองอีก1ชุดครับทั้งผืนใหญ่แล้วก็ฟีดดอทครับซึ่งฟีดที่ติดจากโรงงานผมแกะออกไปแล้วเพราะว่าเป็นฟีดที่ค่อนข้างห่วยมันจะเป็นคลื่นผมรู้สึกว่าใช้ไปแล้วไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่ผมเลยดึงออกแล้วก็ติดเป็นฟีดดอทแทนครับก็จะช่วยเพิ่มความลื่นอีกนิดนึงเนาะซึ่งอันนี้เป็นดอทของผมเองนะครับแต่เขาก็มีฟีดดอทมาให้อีก6ชิ้นนะครับ6จุดให้กริปเทปมาด้วยครับกริปเทปตัวเนี้ยเขาจะเขียนว่าดามโมชาร์กตัวเล็กๆนะครับถ้าสังเกตดีๆซึ่งก็เป็นดีเทลหนึ่งมีความเท็กเจอร์ดีหนึบดีรูปร่างใหญ่แบบนี้นะครับน้ำหนักช่างจริงนะครับผมช่างสดๆตอนนี้ได้อยู่ที่ 59.2 ไม่ถึง60 กรัมนะครับซึ่งไซส์ใหญ่แบบนี้ครับแต่น้ำหนักไม่ถึง60 กรัมผมถือว่าดามโมชาร์กทำได้ดีนะครับเมาส์ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเบาถ้าเกิดเปรียบเทียบกับขนาดของเขาเนาะเรื่องของรูปทรงครับเป็นทรงสมมาตรจ๋าเลยนะแล้วก็เป็นเมาส์ไซส์ใหญ่ที่แบบเป็นทรงแบบมาตรฐานนะครับด้านหน้ามีความลาดด้านหลังก็โด่งแต่มันไม่ใช่หน้าต่ำและโด่งนะครับมันจะมีความแบบคล้ายๆกับเมาส์ M3 ของ ดามโมชาร์กมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าจะมีไซส์ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านหน้าของตัวเมาส์จะมีความยืดนะครับสำหรับคนที่จับแบบปาล์มกริปแล้วนิ้วยาวๆนะครับนิ้วของเรามันก็จะไม่ตกเลยค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือสำหรับคนมือไซส์ใหญ่แบบผมนะครับก็ถ้าเกิดคนที่มือไซส์แบบ20อัพคิดว่าจับตัวนี้ได้แน่นอนนะครับแล้วก็รูปทรงได้หมดเลยผมคิดว่าปาล์มกริปคอกริปฟิงเกอร์ทิปก็ยังได้นะครับเพราะว่าส่วนท้ายมันก็จะมีความแบบลาบๆเรียบๆนิดนึงจับฟิงเกอร์ทิปได้นะครับตัวนี้สำหรับคนที่มือใหญ่ก็อาจจะต้องแบบขยับมือถอยหลังมานิดนึงนะส่วนถ้าจับปาล์มกริปก็เต็มไม้เต็มมือดีมากนะครับตัวเมาส์ไม่ล้นเลยอันนี้สำหรับคนมือใหญ่แล้วแบบอยากจะตามหาเมาส์ใหญ่ผมคิดว่าเมาส์ตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในวงการแล้วล่ะเท่าที่ได้ลองมาเท่าที่ได้จับมานะครับตัวนี้ใหญ่สุดแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเมาส์ยอดฮิตนะครับขอเปรียบเทียบกับซูเปอร์สไตล์ก่อนแล้วกันซูเปอร์สไตล์กลายเป็นเมาส์เล็กไปเลยนะครับนี่จริงๆในความเห็นของผมG-Proมันเป็นเมาส์ที่ใหญ่นะครับแต่พอมาเจอ M9 นะครับเรียกว่าเป็นน้องเลยครับส่วนอันนี้ภาพจาก Hero Shape ครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยครับซูเปอร์สไตล์เนี่ยเป็นน้องไปเลยนะครับแล้วก็2ตัวนี้น้ำหนักพอๆกันนะครับ59กับ61ผมถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้น M9 รีดน้ำหนักได้ค่อนข้างดีมากเลยอีกหนึ่งตัวขอเปรียบเทียบกับ Viper V4 Pro ครับ Viper ก็เป็นเมาส์ใหญ่ครับแต่มาเจอพี่ M9 นี่กลายเป็นเมาส์เล็กไปเลยนะครับรูปทรงเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามีความคล้ายๆกันเหมือนกันนะพอผมมาลองเพ่งดูดีๆเพียงแต่ว่า M9 จะเป็นเวอร์ชันที่ใหญ่กว่า Viper แต่แบบเป็นเมาส์ที่ลับๆเรียบๆเหมือนกันนะไม่ได้ต่างกันมากนะครับตรงกลางแคบด้านท้ายบานออกนิดๆนะครับด้านล่างครับเป็นโหมดการใช้งานครับสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ครับซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้ครับเป็น3950นะครับแล้วก็ MCU ตัวประมวลผลเป็น Nordic 54L15 MCU เนี่ยถือว่าเป็น MCU รุ่นใหม่นะครับแล้วก็สเปคถือว่าโหดเป็นลำดับต้นๆในบรรดาเมาส์จีนนะครับก็ถือว่าตามมาตรฐานควรจะเป็นเซนเซอร์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ให้มา500มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้เนื่องจาก MCU มันกินพลังงานน้อยนะครับผลเรท 1,000 เนี่ยตามข้อมูลนะครับใช้ได้ราวๆ500ชั่วโมงถือว่าเยอะมากๆเลยสมดุลตัวเมาส์ครับชิ้นส่วนมากมันจะเอ็นไปด้านหน้านิดนึงนะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองวัดลองจับลองถือรู้สึกว่าไม่ได้มีความเอียงไปด้านหน้ามากนะครับตัวสมดุลเมาส์ยังทำได้ค่อนข้างดีครับมีความสมดุลสูงครับตัวพื้นผิวผมรู้สึกว่าเป็นพื้นผิวที่มีความหนึบพอสมควรน่าจะดีที่สุดในบรรดาเมาส์ของดามโมชาร์กและพื้นผิวตัวนี้ถือว่าโอเคเลยเหงื่อออกไม่ลื่นนะครับแล้วก็งานประกอบ
รู้สึกว่ายังมีความกรอบแกรบอยู่เวลาบีบแรงๆนะยังรู้สึกถึงเสียงกรอบแกรบอยู่อาจจะเพราะแบบด้วยการที่เขารีดน้ำหนักเยอะมากเลยคือไซส์ใหญ่แล้วอยากจะทำให้เบาที่สุดเพราะฉะนั้นพลาสติกมันก็อาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงเท่าไหร่นักนะครับแต่ถามว่าเป็นปัญหาในการเล่นไหมไม่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมาจับบีบแรงๆอ่ะมันกรอบแกรบแน่นอนแต่ไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นของเรานะสวิตช์ตัวนี้ใช้เป็น Omron Optical นะครับเป็นสวิตช์ Optical แล้วก็ตำแหน่งการคลิกด้วยความที่ตัวเมาส์มันยาวนะครับจุดคลิกที่ดีที่สุดคือแบบช่วงกลางๆไปถึงด้านหน้านะครับบางครั้งนะครับเวลาผมจับแบบ finger tip มือของผมมันจะอยู่บริเวณท้ายเมาส์ใช่ไหมแล้วเวลาผมเอื้อมนิ้วมาคลิกเราจะคลิกบริเวณส่วนบริเวณตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าฟีลลิ่งการคลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขยับมานิดนึงเอื้อมนิ้วมานิดนึงให้มันอยู่บริเวณตรงกลางของสวิตช์ครับตำแหน่งนี้จะคลิกดีที่สุดนะครับเสียงคลิกประมาณนี้ก็คือเป็นออมรอนทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็ใช้แรงไม่ได้เยอะครับตัวสวิตช์มีอาการโยกนิดๆนะครับไม่ได้มีความแน่นไม่ได้มีความมั่นคงเท่าไหร่แต่ส่งผลขนาดนั้นไหมไม่นะครับยังโอเคอยู่Damoshark เขารองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับเว็บของ Damoshark เองนะครับหน้าโฮมไม่มีอะไรหน้าคีย์ก็เป็นการรีแมปปุ่มนะครับพอยเตอร์เรื่องของการเซต DPI ครับพื้นที่สูงสุดที่ 8,000 มาโครเซตได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันเป็นเรื่องของเซนเซอร์นะครับ Ripple Distance 3 ค่า Ripple Angle Motion สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ Angle Adjustment คือไอจูนเซนเซอร์นะครับeSport Mode ก็คือเหมือนกับเมาส์จีนทั่วไปนะครับกินพลังงานมากแต่ตัวเมาส์จะแทร็กได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราปรับ Frame Rate 2,000 ขึ้นไปนะครับโหมดตรงนี้จะเปิดอัตโนมัตินะครับ Overclock Gaming Mode น่าจะเป็นการที่APS 20,000นะครับก็ถือว่าใช้พลังงานเยอะสุดแต่ตัวเป้าจะมีการกิกที่ดีที่สุดประมาณนั้นนะครับ Low Latency Key Response ครับคือตัวสวิตช์จะมีการตอบสนองที่ไวมากขึ้นนะครับแต่ก็จะกินแบตมากขึ้นตรงนี้ผมลองเปิดแล้วผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าปิดไว้ดีกว่ามันกินแบตส่วน polling rate ครับก็ 8,000 ชิวๆครับสำหรับตัวนี้ความรู้สึกในการใช้งานครับไปเล่นจริงๆมาตัวเมาส์ถือว่ารีดน้ำหนักได้ดีมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรูปทรงเขาอย่าคิดนะครับว่าเมาส์ใหญ่จะหนักนะครับอันนี้ตรงข้ามเลยนะครับน้ำหนักพอๆกับ Super Strike นะครับอันนี้ Damoshark ทำได้ดีมากความรู้สึกตอนเล่นจริงนะครับก็ใหญ่แบบใหญ่มากๆคือผมเป็นคนมือใหญ่ก็จริงแต่ไม่ได้ชอบเมาส์ใหญ่แบบนี้นะครับตอนนี้ก็กลับไปชอบเมาส์เล็กๆได้ซ้ำคือเมาส์ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำเพื่อนๆยังไงเพราะว่าเอางี้ดีกว่าแนะนำง่ายๆเลยถ้าใครจับ G Pro แล้วรู้สึกเล็กไป M9 คือคำตอบอันนี้คือคำแนะนำสั้นๆเลยซึ่งก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไงว่าใครควรจะใช้เมาส์ตัวนี้เพราะว่าส่วนตัวผมมาจับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกชอบแต่ก็เชื่อเหมือนกันว่าคงจะมีคนตามหาเมาส์ใหญ่ๆแบบนี้อยู่ส่วนเรื่องความสามารถต่างๆนะครับมันถือว่าสุดยอดในยุคนี้นะครับ3950 Nordic 54L15 ถือว่าโอเคมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของสวิตช์คลิกอย่างที่ผมบอกมันไม่ค่อยมีความนิ่งเท่าไหร่มันคลิกไม่แน่นพูดอย่างนี้ดีกว่าเวลาคลิกแล้วรู้สึกโยกนิดแต่ถามว่ามันส่งผลแรงขนาดนั้นไหมไม่นะครับยังเล่นได้ปกติเพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบฟีลลิ่งการคลิกของอันนี้เท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องอื่นไม่มีปัญหาครับเรื่องของตัวรับที่มีหน้าจอแสดงผลก็แสดงผลถูกต้องแล้วก็เรื่องฟีดเมาส์มั้งที่ฟีดจากโรงงานไม่ดีเลยนะครับก็แนะนำให้หาฟีดของเราเองดีกว่าหรือจะติดฟีดดอทแบบผมก็ได้นะครับมันก็ช่วยเพิ่มความลื่นนิดนึงก็จะทำให้เมาส์ใหญ่ๆแบบนี้มีความพริ้วมากขึ้นนะครับในทุกๆเกมประมาณนี้ผมแนะนำได้แค่นี้นะครับถ้าใครตามหาเมาส์ใหญ่ก็ไปช้อปปิ้งแล้วกันราคาค่อนข้างดีครับผมใช้โค้ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 2,000 นะครับถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆกับสเปคแบบนี้นะครับไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับ